น้องจินจีนเริ่มปีนไปข้างบนแล้วนะคะเราจะไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงที่ลงแล้วนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าน้องจินจินจะกล้าลงมาหรือเปล่านะดูสิอึบอึบอึบลงมาขั้นหนึ่งแล้วอุ้ยใจหายใจคว่ำนะคะลงมาแล้วค่ะ
ยชนตึกชนตึก นี่ทำตรงกลางสิเลี้ยว วิ่งให้มันตรงถนนดิค่อยๆเลี้ยวต้องรีบเลี้ยวมาไล่กัน วิ่งให้มันตรงถนนพยายามเอาเข้าให้มันเจอตรงถนนไปแล้วไปแล้ว 30 วินาทีเราต้องทำเวลาให้ได้ทำเวลาได้มันก็จะไม่ได้นาน เดี๋ยวลูก และสุดท้ายค่ะ ขี่รถไดโนเสาร์กับลุงต้อมนะคะเฮ้ยกลัวชนโอ้ยไม่ชนไปเลยมาแล้วว้าวสนุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ